ออยเกียร์หลอดออยเกียร์แบบประหยัดของหลอกเด็กใครบอกใช้งานไม่ได้อยากรู้ในออยเกียร์มีอะไรมันต้องผ่าให้ดูข้างในดูที่ว่าใน1นาทีเนี่ยจะสามารถลดอุณหภูมิได้กี่องศาเรื่องการระบายความร้อนต่างกันแน่นอนตรงนี้คุณต้องวิ่งผ่านหลอดยาว180เซนเดี๋ยวทดสอบให้ดูผมว่ามันใช้ได้นะผมคิดว่ามันก็เย็นอ่ะมันไม่มีอะไรแตกต่างกันสำหรับผมนะถ้าถามว่าจุดรับลมออยล์หลอดดีกว่าแต่ว่าจากประสิทธิภาพระบายความร้อนออยล์ชั้นดีกว่าอาจจะใช้ได้แต่ว่าระยะยาวเราไม่รู้หรอกว่ามันจะแตกหรือจะรั่วหรือยังไงใช้ไม่ได้พี่ผมว่าแม่งใช้ไม่ได้หรอกพี่ดูดิโคตรยาวเลยมันจะดีกว่าแบบชั้นได้ไงได้ครับก็ใช้ได้ปกติใช้ดีด้วยเกรดของอลูมิเนียมอาจจะทนแรงดันได้ไม่ค่อยเยอะผมว่าแบบนี้มันน่าจะไม่เย็นเท่าชั้นหรอกกากเผื่อถ้าส่วนตัวเลยก็อาจจะแนะนำใช้ออยล์ชั้นมากกว่าจริงๆไม่ว่าจะออยล์ตัวไหนอยู่ที่สำคัญคือตำแหน่งติดตั้งครับสามารถใช้ได้ทั้งคู่แล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วแต่งบประมาณจากความคิดเห็นเนี่ยเขาบอกว่าออยเกียร์แบบหลอดเนี่ยแบบหลอดกลมๆขดๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้เดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่าใครจริงใครมั่วซึ่งในเมืองไทยก็ยังไม่เคยมีใครมาพิสูจน์ว่าออยล์คูลเลอร์แบบหลอดหรือว่าแบบแผงมันระบายความร้อนดีกว่ากันเดี๋ยวไปพิสูจน์กันอย่างแรกเราจะมีออยล์คูลเลอร์แบบที่เป็นแบบแผงและแบบที่เป็นแบบหลอดกลมซึ่งเราเลือกขนาดที่มันใกล้เคียงกันมาแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ใกล้เคียงอยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดมองในพื้นที่ด้านหน้ารับลมแบบหลอดกลมก็ยังใหญ่กว่าอยู่ดีนะครับเห็นไหมต่อไปเริ่มจากตัวถังใส่น้ำมันเกียวโตไว้นะครับเพื่อต้มความร้อนด้วยแก๊สนะครับมีตัวจับอุณหภูมิตรงนี้นะตัวหนึ่งปั๊มผ่านเข้ามาตรงนี้จะมีท่อแยกซ้ายและขวาโดยที่เราการทดสอบก็คือเราจะทดสอบทีละครั้งอย่างเช่นครั้งแรกเปิดให้น้ำมันผ่านออยล์ตัวนี้นะครับแล้วก็ไหลวนกันมาทางนี้รอบ2ก็จะปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ผ่านตัวนี้ออกไปทางนี้โดยที่มีตัวจับอุณหภูมิ2ตัวคือน้ำมันขาเข้าตัวนี้นะและน้ำมันไหลกลับน้ำมันที่ผ่านจากออยล์แล้วว่าลดอุณหภูมิต่างกันได้กี่องศาจะทดสอบกันอยู่ที่1นาทีดูที่ว่าใน1นาทีเนี่ยจะสามารถลดอุณหภูมิได้กี่องศานะครับโดยที่อุณหภูมิเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ70องศาเมื่อถึงองศาเราต้องการปั๊บเราจะกดจับเวลา1นาทีครบ1นาทีแล้วมาดูว่าอุณหภูมิลดลงไปได้เท่าไหร่ตัวไหนอุณหภูมิลดได้เยอะกว่าก็แสดงว่าสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าทั้ง2ตัวเราใช้พัดลมเป่าด้านหน้ามีความห่างเท่ากันนะครับผมโอเคนะตอนนี้เราก็เริ่มการทดลองกันแล้วครับเราจะเริ่มต้มน้ำมันเอาอุณหภูมิให้สูงก่อนแล้วปล่อยให้มันรันในระบบเห็นนะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิจะรอให้มันลงมาเหลือ70แล้วเมื่อไหร่70ปุ๊บเราจะเริ่มกดจับเวลา1นาทีแล้วดูว่าใน1นาทีเนี่ยออยจะสามารถลดอุณหภูมิได้เท่าไหร่3อ้าวโอเค1นาทีมาดูกันตอนนี้คือน้ำมันไหลเข้าออยล์ตัวนี้นะผมครับของเฟกอย่างเดียวนะไหลลงนี้กับที่ถัง2 1หยุดโอเคปิดพัดลมจดค่าไว้นะครับรอบ2เราจะเปลี่ยนก็คือทดสอบตัวนี้แทนคือปิดก๊อกตัวนี้ปิดก๊อกนะผมครับแล้วเปิดตัวนี้แทนน้ำมันก็จะไหลมาทางนี้แทนนะครับเข้าตัวนี้แทนโอเคนะระยะตัวนี้จากแผงถึงพัดลม60เซนเหมือนกันตัวนี้จากแผงถึงพัดลม60เซนเหมือนกันทุกตัวแปรเหมือนกันหมดการทดลองทำติดกันเลยอุณหภูมิเท่ากันตอนนี้นะผมครับโอเคนะปิดแล้วครับปิดครับโอเคครับก็เดี๋ยวรออุณหภูมิให้ดรอปลงมาเดี๋ยว70แล้วจับเวลาเหมือนกันนะครับทุกอย่างทำทดสอบจริงๆนะไม่มีการโกหกไม่มีการหมกเม็ดแน่ๆตามนี้เลยครับพร้อมเตรียมตัว1นาทีครับดูว่าอุณหภูมิจะลงไปเท่าไหร่โอเคดับโอเคครับก้อนนี้คือค่าสุดท้ายทำได้1นาทีครับมีหลายๆคนสงสัยว่าการทดสอบแบบนี้มันมีข้อหนึ่งที่มันต่างคอนดิชันกันอยู่ก็คือจริงๆแล้วการระบายความร้อนเนี่ยมันขึ้นอยู่หน้าสัมผัสด้านหน้าผมบอกนะด้านหน้าใหญ่เท่าไหร่ซึ่งถึงบอกแล้วว่าตอนแรกเราหาอุปกรณ์มาเทียบกันเนี่ยหาใกล้เคียงแต่มันยังไม่ถูกไป100%เพราะอันนี้วัดพื้นที่หน้าสัมผัสนะอันนี้นะสูงเท่าไหร่สูง12ถูกไหม12นะครับสูง12นะกว้าง25กว้าง25นะแต่อันเนี้ยมันกว้าง25เหมือนกันเห็นป่ะกว้าง25เท่ากันแต่มันเท่าไหร่มันสูง19ดังนั้นการทดสอบจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องสูง12เท่ากันแต่เราไม่มีไซส์นี้ไงงั้นเดี๋ยวจะลองเอานี้ปิดแทนให้เลข12นะโอเคป่ะ12ก็มานี้นะอยู่บนเหนือหลอดนิดนึงโอเคใช่ครับวัดดูทีถูกไหมเป็น12นิดนึงแถมลองดูโอเคปิดด้านหน้าและด้านหลังนะครับทดสอบที่มีหน้าสัมผัสในการรับลมเท่ากันนะมาดูที่ว่าจะต่างไหม
โอเค อันนี้คือมีพื้นที่ระบายความร้อนเท่ากันคือยาว 25 0.12 ยาว 25 0.12 การทดสอบรอบนี้จะได้รู้ว่าในขณะที่พื้นที่จำกัดเท่ากัน คุณจะมีระบายความร้อนต่างกันเพิ่มขึ้นขนาดไหนไปรอดูกันไปโอเคครับรออุณหภูมิลงมาเตรียมตัวแล้วกันโอเคใกล้แล้วนะโอเค3 2 1ปิดโอเค659นะ66.459โอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปผลกันว่าเป็นยังไงบ้างการดูคุณภาพว่าสามารถดึงความร้อนออกได้มากหรือน้อยเราดูที่ส่วนต่างระหว่างน้ำมันขาเข้าและขาออกรอบแรกแบบแผงสตาร์ท70ออก54ต่างกันอยู่ที่16องศาถูกไหมครับต่าง16องศาตลอดเวลาตอนถึงตอนผ่านไป1นาทีก็ยังต่างที่16องศาอยู่รอบ2ลองแบบหลอดแบบเปิดรับลมเต็มเข้า70เหมือนกันออก60เท่ากับต่างกันที่10องศาสุดท้ายผ่าน1นาทีก็ยัง10องศาเหมือนเดิมก็พูดง่ายๆว่าค่าความร้อนและความร้อนออกได้ที่10องศารอบที่3คือแบบหลอดแต่ปิดแถบด้านบนให้มีขนาดช่องรับลมเท่ากับแบบแผงการระบายความร้อนลดลงจาก10องศาเหลือแค่8องศานี่เป็นบทสรุปที่ทดสอบกันอย่างแม่นยำที่สุดแล้วทำให้ได้สำหรับคนที่เป็นนักทดสอบลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าการทดสอบแบบนี้มันผิดหรือถูกแบบไหนมีข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนจะต้องสงสัยแน่นอนก็คือทำไมอันที่ระบายความร้อนดีกว่าทำไมพอผ่าน1นาทีแล้วเลขตัวนี้แทบไม่ต่างกันเลยดูนะ66.8เห็นป่ะ67 6.4เพราะว่าน้ำมันระบายความร้อนแล้ววนกลับมาที่ถังตัวนี้มันมีความร้อนมากกว่าน้ำมันไหลกลับมาดังนั้นน้ำมันที่มันเย็นแล้วจะมารวมน้ำมันที่มันร้อนอยู่ในนี้เพราะในอลูมิเนียมตัวนี้มันมีความร้อนอยู่อมอยู่มันเป็นน้ำมันร้อนที่กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าถังตัวนี้เราเผาถึง80องศาทุกรอบเท่ากันหมดแล้วเราปิดแก๊สดังนั้นมันมีความร้อนอมในอลูมิเนียมนี้อยู่ทุกรอบที่ทดสอบเนี่ยอมเท่ากันหมดสรุปว่าหลายคนสงสัยข้อนี้ว่าทำไมเลขตรงนี้มันถึงใกล้เคียงกันทั้งที่การระบายความร้อนต่างกันตั้งเยอะอันนี้เท่าเลยนะเห็นป่ะก็จะตรงกันนะตรงนี้สำหรับบางคนบอกว่าการทดสอบเนี่ยต้องทดสอบ2แบบหรือเปล่าแบบที่ลมผ่านกับไม่ลมผ่านรถจอดเนี่ยคือลมไม่ผ่านข้อสงสัยแบบนี้ผมไม่ทำเป็น2อันนะเพราะว่าถึงคุณจะจอดรถก็ตามพัดลมหม้อน้ำหรือพัดลมแอร์มันหมุนอยู่มันมีลมดูดผ่านตัวแผงออยล์อยู่แล้วมันไม่มีทางที่แผงออยล์จะอยู่นิ่งๆโดยที่ไม่มีลมผ่านดังนั้นการทดสอบจะทดสอบด้วยลมผ่านแบบเดียวเท่านั้นจะไม่ทดสอบแบบว่าอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่มีลมผ่านมันเป็นไปไม่ได้ของจริงคิดกันไปเองไงดังนั้นคุณจอดรถอะไรก็ตามรถติดในกรุงเทพก็ตามยังไงพัดลมหม้อน้ำพัดลมแอร์มันต้องติดมันต้องมีลมผ่านโดนดูดผ่านแผงออยล์อยู่แล้วครับโอเคนะมาดูข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบกันว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรเรื่องการระบายความร้อนก่อนแบบแผงแบบนี้ชนะแน่นอน16องศาแบบหลอดแบบนี้อยู่ที่10องศาต่างกันแน่นอนตรงนี้ต่อไปเรื่องที่2เรื่องราคายังไงแบบแผงแบบนี้มีขั้นตอนการผลิตยากกว่าแบบนี้มันเป็นขดแป๊บขั้นตอนการผลิตมันง่ายกว่าแบบนี้มันแพงกว่าแน่นอนเรื่องราคาแบบนี้ถูกกว่าดังนั้นข้อดีข้อเสียเรื่องของราคายังไงตัวนี้ชนะแน่นอนถูกกว่านะครับตัวนี้นะออยเกียร์แบบแผงที่บอกว่าต้นทุนมันแพงกว่าตามสไตล์สยามกูรูต้องผ่าให้รู้ข้างในเป็นยังไงไปดูกันอันนี้ก็ผ่ามาเรียบร้อยแล้วครับผ่าครึ่งนี้เลยนะฟ้าโอเคมาดูกันเหมือนที่บอกว่าทำไมมันถึงระบายความร้อนดีแบบหลอดเพราะว่ามันเป็นเลเยอร์บางๆเห็นปะมันแบนอย่างเงี้ยดังนั้นน้ำมันวิ่งเข้ามาในร่องแต่ละแผ่นเนี่ยมีหน้าสัมผัสในการระบายความร้อนเยอะมากเห็นปะก็คือทั้งแนวเนี้ยระบายความร้อนได้หมดเลยทั้งบนและล่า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 งทุกร่องนึงจะมีความหนาประมาณมิลถึงมิลครึ่งเท่านั้นและข้างในเห็นปะมันมีฟินด้วยนะเห็นปะไม่ใช่ร่องเปล่านะเห็นฟินปะเนี่ยนี่คือฟินนะโอเคนะตัวอีกอย่างนึงออยล์แบบที่เป็นหลอดนะเห็นปะเป็นหลอดปุ๊บเนี่ยมันมีพื้นที่สัมผัสแค่รอบตรงนี้เท่านั้นที่จะไปทำร้อนได้เห็นปะแค่เนี้ยเห็นปะน้อยมากตรงกลางตรงนี้น้ำมันจะไม่โดนกับผิวตรงนี้ก็จะแลกเปลี่ยนความร้อนไม่ได้ดังนั้นมันเลยไม่เหมือนกันเห็นปะอันนี้มีพื้นที่สัมผัสในการแลกเปลี่ยนความร้อนทั้งแถวเนี่ยบนล่างนับไปได้กี่แถวอันนี้มันมีแค่รอบๆตัวทูบเท่านั้นตรงกลางมันไม่น้ำมันไม่สามารถแลกเปลี่ยนความร้อนได้เพราะมันไม่โดนกับผิวด้านนอกตรงนี้นะครับโอเคนะเคลียร์เรื่องการติดตั้งคล้ายๆกันอย่างนี้มีขายต่างๆมาให้ก็คือติดตั้งได้ง่ายกว่าแบบนี้ส่วนมากติดตั้งก็คือจะเอาเคเบิลไทยสอดไขรูแบบนี้แล้วก็ยึดกับแผงแอร์ไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณสร้างขาขึ้นมาการติดตั้งก็คือไม่ต่างกันคล้ายๆกันเรื่องสุดท้ายคือสำคัญที่สุดก็คือ pressure drop และความยาวสังเกตไหมว่าจากน้ำมันขาเข้าและออกตรงนี้มันมีเส้นทางการเดินของน้ำมันแค่25
30 เซนเท่านั้นส่วนตัวนี้คุณมีเส้นทางการเดินของน้ำมันจากนี่มานี่30 เซนแค่เส้นเดียวนะคูณกี่เส้น313 336 339 42 35 45 68ตัวเนี้ยเมื่อคลี่ออกมาแล้วเนี่ยจะยาวทั้งหมดถึงเมตร 80คุณต้องวิ่งผ่านหลอดยาว180 เซนซึ่งถามว่ามีผลอะไรยิ่งสายน้ำมันออยล์เกียร์ยาวเท่าไหร่เพชเชอร์ดรอปยิ่งเกิดขึ้นเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเสียงอาจทำให้เกียร์เสียหายได้ถ้าเกิดว่าสายยิ่งยาวอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่คุณควรจะคอนเซิร์นเอาไว้เกี่ยวกับการติดตั้งแผงออยล์เกียร์ไม่ใช่แค่เรื่องว่าแรงความร้อนดีหรือไม่ดีหรือราคาดูการใช้งานเป็นหลักด้วยเรื่องเพชเชอร์ดรอปเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคุณติดตั้งออยล์เกียร์เพื่อที่จะถนอมเกียร์การที่เพชเชอร์มันดรอปมันไม่ส่งผลดีกับออยล์แน่นอนนะครับแต่เรื่องนี้คุณก็ลองตัดใจเองแล้วกันว่าคุณอยากติดตั้งแบบไหนนะครับสยามรถสปอร์ตเรามีจำหน่ายทั้ง2รุ่นเลือกได้ตามความเหมาะสมในการใช้งานรถทุกคันต้องติดออยล์เกียร์ไหมแล้วแต่ว่าคนออกแบบเกียร์เขาออกแบบเรื่องการระบายความร้อนของน้ำมันเกียร์มารูปแบบไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานหนักหรือไม่หนักถ้าเกิดคุณเป็นเกียร์ออโต้แล้วคุณใช้งานเอาเกียร์ออโต้ในออฟโรดยังไงก็ต้องติดเพราะแม่งอย่างโหดเลยถูกไหมอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตผู้ออกแบบว่าเขาคอนเซิร์นเรื่องอะไรกันบ้างออยล์เกียร์ใช้เป็นออยล์น้ำมันเครื่องได้หรือไม่ได้ครับปกติออยล์แบบแผงแบบนี้ก็ใช้เป็นออยล์น้ำมันเครื่องเหมือนกันคนใส่แบบออยล์หลอดอยู่แบบนี้จะเปลี่ยนเป็นชั้นไหมครับเหมือนที่บอกไปแล้วว่าคุณก็ดูเองว่าความเหมาะสมก็ประมาณถึงหรือเปล่าด้วยเท่านั้น ข้อสุดท้ายครับ ถ้าเกิดติด 2 ชิ้นเลยหลอดกับชั้นคู่กันเป็นยังไงครับพี่ ติด 2 อย่างเลยทั้งหลอดและแผงคู่กันเหรอ ใช่ เป็นยังไงคำถามมาต้องไปลองทดสอบกันไปทดสอบไปเลยทุกอย่างต้มความร้อนที่80แล้วปิดแก๊สแล้วรอความร้อนดับมา70แล้วเปิดจับเวลาอ้าวนี่นะรอบนี้ดูนะเปิด2ท่อเลยนะเขาบอกว่าน้ำมันออกซ้ายและขวาเข้าทั้ง2แผงแล้วกลับมาพร้อมกันโอเคเตรียมตัวไปโหเยอะจัด ของ นี่ต่างกันเยอะมากนะ ของเท่ เมื่อใช้2ตัวพร้อมกันโอเคจบกันไปแล้วกับการทดสอบที่บอกว่าอยากเห็นว่าถ้าเกิดเปิดคู่กันทั้ง2อันจะเป็นยังไงส่วนตัวผมเปิดคู่กัน2อันก็เท่ากับว่าความร้อนความร้อนก็คือคูณ2อ่ะอันนี้ลบ16องศาถูกป่ะอันนี้ลบ10ก็คือรวมกันแล้วใกล้เคียงไง ใกล้เคียง เหมือนที่บอกไงว่ามันคือประมาณ16บวกกับอีก10ก็คือพูดง่ายๆติด2ตัวก็คือเอาค่าการระบายความร้อนทั้ง2ตัวมาบวกกันโอเคนะคำถามนี้คือผ่านฉลุยติด2ตัวคือเย็นกว่าเดิมดังนั้นการเลือกใช้ออยล์เกียร์ไม่ใช่ว่ายิ่งเย็นมันยิ่งดีเพราะว่าจริงๆแล้วในน้ำมันเกียร์เนี่ยค่าอุณหภูมิที่เมื่อกี้ต้องใช้จริงๆอ่ะคือประมาณ85ถึง95องศาคือค่าที่เขาใช้อยู่ปกติทั่วๆไปนั้นเย็นไปมันก็ไม่ดีดังนั้นก็เลือกติดตั้งออยล์เกียร์เลือกให้ถูกขนาดนะครับถ้าเกิดเป็นรถเครื่อง1,500ขึ้นไปใช้ประมาณ16ชั้นรถที่ต่ำกว่า1,500ใช้ประมาณแค่13ชั้นพอเป็นแบบนี้นะส่วนแบบที่เป็นแบบขดแบบนี้ถ้าเกิดเป็นเครื่อง1,500ขึ้นไปแนะนำคือใช้แค่4หลอดพอนะครับตัวนี้มีแบบ4หลอด6หลอดและ8หลอดส่วนคนที่ใช้8หลอดก็คือพวกเครื่องดีเซล2,500-3,000ใช้8หลอดได้เลยสำหรับคนที่ชอบการทดสอบดีๆแบบนี้คลิปทดลองแบบนี้สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์สยามกูรูสวัสดีครับ